สวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบนะครับวันนี้เปลี่ยนอารมณ์เบาๆนะมากับรองเท้าเริ่มต้นนะมีคนถามมาเยอะมากนะครับเพื่อนๆถามมาเยอะว่า X Step 3คู่นี้ X Step ที่ไม่เกินที่ลดแล้วจริงๆไม่เกิน2ใบเทานะเอาจริงๆคือ1ใบครึ่ง1,500เนี่ยซื้อได้ทั้ง3คู่นี้เลยนะครับหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะนะมันก็น่าจะงงกันอยู่พอสมควรนะครับมีอะไรกันบ้างนี่คือตัวเริ่มต้น 2,000 km นะส่วนอันนี้เป็น 5 speed 2.0 นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน 2,000 km 5 speed 2.0อัลตร้าฟาสต์ 5.0 นะมันเป็นรองเท้าเริ่มต้นทั้งหมดนะครับรองเท้าแบบซื้อง่ายๆนะเหมาะกับคนที่ถ้าพูดถึงจริงๆนะอย่างแรกเลยเหมาะกับคนที่จะเริ่มมาหัดวิ่งทั้ง3คู่แหละแต่ทีนี้คาแรคเตอร์มันต่างกันยังไงจะมาเล่าให้ฟังถ้าเอาตามน้ำหนัก5 Speed 2.0 จะหนักที่สุดนะฮะในไซส์ทุกคู่เป็นไซส์11-45 US นะครับ45 EU 11 US นะฮะ5 Speed จะหนักราว300 กรัมนะส่วน 2,000 km 2.0 หนัก 280 กรัม Ultra Fast 5.0 หนัก 255 กรัมนะ255 หรือ 250 นี่แหละ อะไรประมาณนี้นะครับเริ่มที่5 Speed แล้วกัน5 Speed เป็น 2.0 เนี่ยเป็นรองเท้าที่เรียกว่าสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแนวนะจากรองเท้าเดลี่ทั่วๆไปเลยที่แบบหนาๆให้การประคองที่ดีมั่นคงสูงๆนะครับอยากเพิ่มความเร็วขึ้นบ้างนะเดลี่ทั่วไปเนี่ยถ้าเอาจริงๆคือมันจะนุ่มนะครับรองรับแรงกระแทกได้ดีแต่แรงสะท้อนแรงดีดการคืนแรงมันก็จะน้อยนะฮะคู่นี้เขาก็ปรับโฟมมาให้แน่นนะครับพื้นหนานะแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะครับไม่ลื่นนะฮะแต่ว่าให้ความทนทานว่างั้นเถอะคือหัดวิ่งใหม่ๆเนี่ยการลงเท้าอะไรไม่ถูกอาจจะสึกนะฮะคู่นี้ก็เลยตัดปัญหาใส่มันมาเยอะๆซะเลยนะอัปเปอร์คล้ายกันหมดนะเป็นผ้าราวๆนี้นะครับมาที่นี้ต่อคู่นี้มีแผ่นเพลทนะฮะเพลทพลาสติกเขาบอกว่าเป็น TPU อะไรก็แล้วแต่นะเป็นเพลทตรงนี้บริเวณนี้แล้วก็เป็นง่ามขึ้นมาแบบนี้นะครับไม่ต้องคิดว่ามันจะเป็นรองเท้าซิ่งจ๋านะฮะรองเท้ามีเพลทอันนี้เป็นเพลทพลาสติกเนี่ยมันก็จะให้การเพิ่มความมั่นคงนะครับแล้วก็ช่วยการส่งแรงบ้างนะฮะนี่ความมั่นคงเขาค่อนข้างสูงนะครับคู่นี้โฟมจูนมาแน่นที่สุดสำหรับ5 Speed นะฮะมีความเด้งพอสมควรนะครับไม่ใช่ไม่เด้งทำความเร็วได้ดีนะฮะรองเท้ามี Runner Loop นะไม่ได้ทำมาเล่นๆแบบว่าเอาไว้ให้ใส่ทั่วไปคือเอาไว้ให้คนวิ่งจริงจังนี่แหละก็คนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับต้องการความมั่นคงหรือว่าคนที่เพิ่งหัดวิ่งหัดเดินก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะฮะคนที่ไม่ชอบความนุ่มที่มากเกินไป5 Speed 2.0 เป็นรองเท้าที่ใส่ได้นะฮะตอบสนองได้ดีผมสามารถเร่งขึ้นได้ไม่ขี้เหร่นะครับกับคู่นี้เร่งได้3ปลายๆนะได้3 4 3 5ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่โอเคตอบสนองดีแล้วก็ไม่กระด้างไม่จมนะหน้าเท้าไม่แตะพื้นนะคนน้ำหนักเยอะน่าจะชอบเป็นพิเศษคนน้ำหนักน้อยอาจจะรู้สึกตึงแน่นบ้างแต่ผมรับรองว่าการที่เราใส่รองเท้าที่เรียกว่าอะไรแน่นที่สุดที่เราทนได้เนี่ยมันจะทำให้เราวิ่งสนุกกว่าเพราะว่ามันเปลืองแรงน้อยกว่านะอันเนี้ยผมชอบถ้าพูดถึงจริงๆเนี่ยสไตล์มันคล้าย One Piece นะแต่ผมชอบฟีลของคู่นี้มากกว่าเยอะคือมันไม่มีความกระด้างของแผ่นที่ใต้เท้าแม้แต่น้อยนะ One Piece มีคนถามมาเยอะเหมือนกัน One Piece เนี่ยมันเป็นรองเท้าจริงๆแล้วเป็นรองเท้าที่แน่นผมเคยบอกแต่แรกละ
ว่าเป็นรองเท้าแน่นสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการวิ่งมาสักพักหนึ่งต้องการรองเท้าที่มันวิ่งเร็วได้พอสมควรนะครับวิ่งเทมโปวิ่งคอร์ดอะไรเงี้ยสับวันพีซตอบสนองได้นะฮะหน้าตาสวยงามแต่ว่าถ้าเน้นความสบาย5 Speed 2.0 สบายกว่าเยอะนะถัดมาเป็น 2,000 km 2,000 km จะบอกว่าเป็นรองเท้าเริ่มต้นอีกคู่หนึ่งก็ได้นะพื้นอ่ะเต็มกว่าถ้าอีกถ้าเทียบกันแล้วเต็มกว่าหมายความว่ามันไม่มีเว้าเลยนะแบบแบนราบเลยแล้วก็มีแผ่นเพลทนะครับซึ่งเป็นแผ่นแบนๆตรงนี้แล้วก็งอกปีกขึ้นมาช่วยประคองนะด้านข้างโฟมเนี่ยหนาพอกันนะครับคือ3คู่นี้หนาพอกันหมดเลยนะครับสแต็กไฮท์ใกล้เคียงกันหมดอย่าเอาความเป๊ะเลยนะฮะเราดูด้วยตาเนี่ยใกล้เคียงกันมากคู่นี้จะ2,000 km 2.0 เนี่ยจะจูนโฟมมานุ่มกว่าคนอื่นนะครับมีความนุ่มลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคืออินโซลด้านในคล้ายกันหมดนะฮะไม่ต้องไปดูว่าชื่อมันไม่เหมือนกันนะต้องบอกว่าคล้ายกันหมดเลยเหมือนกันหมดนั่นแหละอันนี้จะนุ่มกันแต่ว่าให้ความรู้สึกนุ่มนวลมากกว่าแต่พอรองเท้านุ่มนวลมากกว่าก็จะรู้สึกหนืดมากกว่าพอสมควรแล้วด้วยตรงกลางเท้าเนี่ยเขาเจาะไว้แบบนี้นะฮะเวลากลิ้งเท้าผ่านเนี่ยมันจะมีช่วงเรียกว่าอะไรช่วงสุญญากาศ เหยียบแล้วมันจะรู้สึกแบบเนี่ยตรงกลางๆเนี่ยมันจะแบบจะยุบลงไปแบบนี้นิดนึงนะครับพอยุบลงไปแบบนี้มันก็จะแบบเหมือนเราจะต้องรอนิดนึงมันจะเป็นหนืดหน่อยนะแต่ถ้าคนตัวเบาอาจจะรู้สึกน้อยกว่าผมก็เป็นได้นะ2,000 km ไม่มีรูรันเนอร์ลูปนะครับแต่ก็ล็อกดีไม่มีหลุดนะฮะ2คู่นี้ล็อกส้นเท้าแบบสมัยใหม่นะเป็นบางๆแล้วก็หุ้มนวมนะแปะนวมต้องเรียกว่าแปะนวมนะไม่ได้หุ้มรอบๆแบบนี้นะครับการสวมใส่ง่ายทั้งคู่มีพูลแท็บมาให้นะฮะเอาไว้หิ้วได้ด้วยพื้นไม่ต้องถามว่าทนไหมทนทั้งคู่นะครับอันนี้ให้ความนุ่มนวลที่มากกว่ารู้สึกได้เลยนะแต่ความเด้งก็จะต้องกระทืบแรงกว่านะถ้าจะให้รองเท้ามันเด้งเท่ากับเจ้า5 Speed นะก็คือแต่ถ้าเป็นคนที่แบบติดความนุ่มมากเนี่ย2,000 km น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะแต่ก็อย่าลืมว่ามันก็จะกินแรงเรามากกว่าเช่นกันในการเร่งความเร็วนะครับเทียบกับ5 Speed คู่สุดท้ายนี่ลองดูท่าถือก็น่าจะรู้นะฮะว่าแบบเนี่ยมันเบากว่านี่อันนี้หนักสุดนะคู่นี้เบามากนะเบากว่ากัน50 กรัมใครบอกว่า50 กรัมไม่รู้สึกนะพื้นนะครับปาดเยอะนะแต่กระดันให้ความมั่นคงดีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออันนี้ก็เป็นโฟมคือโฟมที่ขึ้นรูปด้วยกรรมวิธี S นะ S เนี่ยผมบอกหลายทีแล้วมันคือกรรมวิธีในการขึ้นรูปมันไม่ได้เป็นชื่อโฟมนะเขาจะไม่ยอมบอกชื่อโฟมจริงๆวัสดุที่ทำโฟมจริงๆมากับเรานะในค่ายนี้แผ่นนี้ที่ผมบอกว่ามันมั่นคงดีถึงแม้จะคว้านไปเยอะเนี่ยเพราะว่ามันราบเรียบมากตรงนี้ราบแบนเลยนะฮะแล้วก็หัวเชิดรองเท้าเบาที่สุดล็อกเท้าแปลกที่สุดคือล็อกเท้าแบบธรรมดารัดรอบข้อเท้าเป็นหุ้มนวมนะรันเนอร์ลูปมีแต่เป็นรันเนอร์ลูปแปลกๆคือทะแยงไปด้านหลังนะครับเจ้าเนี่ยจูนโฟมมาไม่ต้องบอกว่าอะไรมันก็แน่นใกล้ๆ5 Speed นะแต่พื้นยางจะต่างกันนิดหน่อยนะพื้นยางจะไม่หนาเท่าแล้วก็ได้ความเบากว่านะครับแล้วก็มีเพลทกลางเหมือนกันแต่เพลทกลางของ5 Speed เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยมันจะเล็กกว่าชาวบ้านเขานะก็จะแบบมีแค่บริเวณตรงนี้แต่กลายเป็นว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งมันสุดคล่องสุดนะคู่นี้สามารถวิ่งเทมโปได้นะครับจริงๆเลยคือวิ่งเทมโปได้สบายนะฮะวิ่งคอร์ดก็มันนะสำหรับคนที่ไม่รักรองเท้าเพลทไม่รักรองเท้าแผ่นอะไรเลยนะฮะอันนี้เป็นรองเท้าออกแนวเทดิชันแนลแต่ว่าวิ่งสนุกเพราะว่าหัวมันเชิดนะครับน้ำหนักเบากระชับเท้าดีเร่งสนุกมากแล้วโฟมก็ไม่ได้ยุบจนมากแบบ 2,000 km นะฮะการเร่งความเร็วการตอบสนองนะ่ะต่างกันเยอะมากระหว่าง
2,000 km 2.0 กับ Ultra Fast 5.0 นะฮะ Ultra Fast เนี่ยมันมากแล้วก็เป็นรองเท้าที่สับมันแล้วก็ไหลนะครับไหลสุดๆทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยรองเท้ามีองศาร็อกเกอร์ไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะแต่ละคู่ลองดูนะครับร็อกเกอร์เนี่ยเท่ากันหมดนะฮะเพราะว่าพื้นเขาก็สูงพอๆกันหมดนะแต่การจูนโฟมของเขาเนี่ยทำให้รองเท้ามีบุคลิกต่างกันไปมากเลยนะครับทั้ง3คู่ไม่มีอาการหน้าเท้าหรือส้นเท้ากระแทกพื้นนะฮะแต่ว่า 2,000 km เนี่ยจะรู้สึกยุบมากกว่า2คู่ที่เหลือนี้เล็กน้อยนะครับในขณะที่อันนี้การตอบสนอง ผมว่ามันดีนะมันออกแนวถ้าพูดกันจริงๆคือ Ultra Fast เนี่ยเป็นรองเท้าแนวพวกพวก Rebel คือเป็น Lightweight Daily ก็ว่าได้นะแต่เป็น Lightweight Daily ที่เดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่เท่ากันลองดูนะมันหนาเท่ากันจริงๆนะ3คู่นี้หนาเท่ากันเลยแบบไม่สงสัยเลยว่าทำไมแต่ละท่านถึงงงกับมันมากว่ามันต่างกันยังไงนะฮะทำไมเขาออกรองเท้ามาชิดกันขนาดนี้จริงๆจุดประสงค์ต่างกันมากอันนี้จะเป็นคนที่ตัวเบาหน่อยวิ่งเร็วหน่อยนะหรือว่าเป็นคนที่วิ่งมานานแล้วต้องการรองเท้าที่แบบว่าต้องการฝึกความแข็งแรงไปสอย Ultra Fast ได้นะฮะ 2,000 km เนี่ยผมว่าเป็นรองเท้าสันตินะสำหรับวิ่งไปเรื่อยๆจะวิ่งลองสโลก็พอไหวแต่ว่าถ้าสำหรับตัวผมซึ่งตัวหนักด้วยเนี่ยถ้าใช้ 2,000 km 2.0 เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันหนืดแล้วช่วงท้ายๆมันอาจจะแบบว่าพอเริ่มขึ้นของผมแค่ขึ้นกิโล8กิโล9เนี่ยผมก็รู้สึกเริ่มเมื่อยนะเพราะว่ารองเท้ามันค่อนข้างนุ่มแล้วก็หนืดไปนิดนึงสำหรับผมแต่สำหรับ 5 Speed ไม่มีปัญหาและ Ultra Fast 5.0 ก็ไม่มีปัญหาที่พูดเช่นกันนะก็ให้ความสนุกให้การตอบสนองที่สนุกกว่านะครับแต่ถ้าท่านเป็นคนเริ่มวิ่งจะเลือกคู่ไหนเรียกว่าเลือกหน้าตาเอาดีกว่านะชอบรองเท้าเบาก็ไปเลือก Ultra Fast นะครับชอบนุ่มๆก็มาเลือก 2,000 km 2.0 นะชอบแน่นหน่อยแต่หัวไม่สั่นไม่กระด้างนะ5 Speed ผมว่า5 Speed เป็นรองเท้าที่แบบครอบคลุมนะพอสมควรกับราคาประมาณนี้1,500 เนี่ยลองซื้อมาดูได้ไม่ขี้เหร่แน่นอนไม่เสียตังค์ฟรีแน่ๆนะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะฮะในการเลือกฝาแฝด3คู่นี้นะครับพี่น้องละกันเรียกว่าพี่น้อง3คู่นี้นะว่าคู่ไหนน่าจะเหมาะกับท่านมากที่สุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะฮะกด Follow นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับติดตามมนุษย์ตะขาบได้ทาง Facebook YouTube Instagram X แล้วก็อีกหลายช่องทางนะฮะคลิปมีที่นี่ที่เดียวนะฮะทางอื่นถ้าคลิปผมไปโผล่ที่อื่นไม่มีนะไม่ใช่ของผมนะโอเคครับสวัสดีครับ